กลางมหาสมุทรลึกสุดแห่งหนึ่งมีแอ็กโซโลเติลสีแดงระยิบระยับนามว่ารูบี้อาศัยอยู่บนโขดหินเงียบสงบใต้แสงนุ่มที่ส่องลงมาจากผิวน้ำเธอเป็นสิ่งมีชีวิตที่งดงามราวอัญมณีตัวเป็นประกายทุกครั้งที่คลื่นน้ำพริ้วผ่านวันหนึ่งรูบี้เงยหน้ามองขึ้นไปบนผืนทะเลด้านบนและเห็นแสงแปลกตาวูบไหวส่องลงมาเหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนผ่านเหนือศีรษะเธอเริ่มสงสัยและเมื่อเงาดำขนาดใหญ่ลอยผ่านเหนือหัวฟองอากาศรอบตัวก็แตกกระจายเบาๆราวกับเป็นสัญญาณบางอย่างทันใดนั้นปลากระเบนเรืองแสงตัวใหญ่ก็ว่ายผ่านทิ้งเส้นแสงสีฟ้าพาดยาวบนพื้นทรายใต้ทะเลเหมือนสัญลักษณ์ลึกลับที่นำทางใครสักคนและดูเหมือนว่าใครคนนั้นจะเป็นรูบี้เองเธอว่ายเข้าไปใกล้รอยแสงและพบว่ามันประกอบกันเป็นรูปดวงดาวชี้ไปสู่ถ้ำมืดลึกไกลออกไปความอยากรู้อยากเห็นผลักดันเธอให้เริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ปะการังรอบทางไหวตามคลื่นราวกับโบกมือลาระหว่างเส้นทางรูบี้ต้องว่ายผ่านป่าปะการังเรืองแสงที่สวยงามราวกับโลกอีกใบเกล็ดสีแดงบนตัวสะท้อนแสงรอบกายจนดูเหมือนเธอเปล่งประกายจากภายในแต่ไม่นานนักกระแสน้ำก็ก่อตัวเป็นเกลียวหมุนเกลี้ยวกราดดึงเธอเข้าไปก่อนจะพัดให้เธอหลุดเข้าไปในโพรงถ้ำลึกมืดสนิทภายในถ้ำทั้งหินสีดำและหมอกแดงอ่อนๆลอยอยู่กลางน้ำให้บรรยากาศลึกลับแต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาที่สุดคือคริสตัลแดงยักษ์ตั้งอยู่กลางห้องถ้ำทั้งถ้ำส่องแสงตามจังหวะเต้นรัวของมันอย่างมีชีวิตเมื่อรูบี้เข้าไปใกล้แสงจากคริสตัลก็ฉายภาพกลางน้ำเป็นภาพทะเลที่ค่อยๆมืดลงความมีชีวิตค่อยๆลดหายเหมือนมหาสมุทรกำลังอ่อนแรงทีละน้อยเหมือนคริสตัลกำลังวิงวอนให้ใครสักคนช่วยเหลือรูบี้ยื่นมือแตะมันเบาๆแสงจากคริสตัลวิ่งผ่านตัวเธอทันทีเกล็ดแดงของเธอส่องประกายสวยงามยิ่งกว่าที่เคยเป็นแสงนั้นแผ่ขยายออกเป็นคลื่นพลังทำให้กำแพงหินสาหร่ายและพืชน้ำรอบๆฟื้นคืนชีวิตกลับมาอย่างน่าอัศจรรย์เมื่อลอยออกจากถ้ำรูบี้พบว่าทะเลทั้งผืนกลับมีชีวิตชีวาอีกครั้งฝูงปลาออกมาว่ายรายล้อมเธอราวกับขอบคุณปลากระเบนเรืองแสงตัวเดิมก็กลับมาอีกครั้งพ่นเส้นแสงสีฟ้าวนรอบตัวเธอด้วยความยินดีรูบี้ว่ายผ่านซุ้มหินที่ส่องประกายเหมือนอุโมงค์แสงและจากนั้นทะเลทั้งผืนก็สว่างขึ้นราวแสงอรุณกลางน้ำลึกโลกใต้น้ำกลับมามีชีวิตอีกครั้งเพราะแสงของเธอ